วันนี้มาชวนทำเค้กง่ายๆที่หลายคนชอบเค้กกล้วยหอมสูตรเค้กซิฟฟ่อนกล้วยหอมสูตรเค้กซิฟฟ่อนนุ่มฟูหอมละมุนกลิ่นกล้วยสูตรนี้รสชาติไม่หวานมากเน้นความหวานจากกล้วยสุกงอมถ้าพร้อมแล้วไปดูวิธีทำกันเลยค่ะเริ่มจากการนำกล้วยไปปั่นจากใช้กล้วยหอมสุกงอมที่แช่ฟรีซไว้เติมน้ำตาลลงไปจากใช้เป็นน้ำตาลทรายแดงจากนั้นก็ปั่นให้เข้ากันจนได้เนื้อเนียนปั่นจนได้เนื้อเนียนประมาณนี้เราก็พักกล้วยไว้ก่อนต่อไปเรามาทำการแยกไข่ใช้เป็นไข่ไก่เบอร์2จำนวน3ฟองแยกไข่แดงและไข่ขาวออกจากกันโดยระวังอย่าให้มีไข่แดงติดลงไปในไข่ขาวขั้นตอนต่อไปเรามาทำส่วนผสมของไข่แดงก็จะมีไข่แดงนมสดน้ำเปล่าน้ำมันรำข้าวและกลิ่นวานิลลาคนส่วนผสมของเหลวให้เข้ากันใส่กล้วยที่เราบดไว้ลงไปจนหมดคนส่วนผสมจนเข้ากันดีต่อไปใส่แป้งเค้กและผงฟูร่อนแป้งเค้กและผงฟูลงไปในส่วนผสมของไข่แดงเสร็จแล้วใช้ตะกร้อมือตีส่วนผสมให้เข้ากันคนให้เข้ากันจนหมดผงแป้งคนจนเข้ากันดีแล้วพักส่วนผสมของไข่แดงไว้ก่อนต่อไปเรามาตีไข่ขาวเปิดสปีดความเร็วกลางตีไข่ขาวจนขึ้นฟองหยาบเล็กน้อยจากนั้นใส่น้ำมะนาวลงไปถ้าไม่มีสามารถใช้ครีมออฟทาท่าได้ทยอยใส่น้ำตาลทรายลงไปโดยแบ่งใส่ 2-3 ครั้งจนกระทั่งน้ำตาลทรายหมดแต่ละครั้งก็ให้ห่างกันประมาณ 10-15 วินาทีใส่น้ำตาลทรายหมดแล้วก็ตีไข่ขาวต่อจนกระทั่งไข่ขาวมีลักษณะเป็นสีขาวนวลเป็นริบบอนตั้งยอดอ่อนปานกลางค่อนไปทางแข็งจากนั้นตีด้วยสปีดต่ำอีกประมาณ 30 วินาทีเพื่อเป็นการตัดอากาศต่อไปให้ตักไข่ขาวมาผสมกับส่วนผสมของไข่แดงโดยแบ่งใส่ 2-3 ครั้งจนกระทั่งไข่ขาวหมดวิธีการคนตะล่อมให้เราคนด้วยความเบามือแต่ทั้งนี้ก็คนทำด้วยความรวดเร็วหากทำช้าอาจเป็นสาเหตุทำให้เค้กยุบไม่นุ่มฟูได้เมื่อคนตะล่อมจนเข้ากันดีแล้วต่อไปเราก็จะนำไปเทใส่พิมพ์ที่เตรียมไว้วันนี้ใช้เป็นพิมพ์1ปอนด์แบบวงรีและแบบวงกลมอย่างละ1ก้อนหรือเพื่อนๆอาจจะนำไปใส่พิมพ์เค้กขนาด2ปอนด์ก็ได้ถ้านำไปใส่ถาดแนะนำขนาด 7-8 นิ้วแต่ละก้อนแจ็คไม่ได้ชั่งน้ำหนักกะด้วยสายตาใส่ส่วนผสมแล้วแจ็คโรยหน้าด้วยอัลมอนด์สไลด์เป็นอัลมอนด์ที่ยังไม่ได้อบเสร็จแล้วนำเข้าอบได้ทันทีอย่าลืมเคาะเบาๆก่อนนำเข้าอบเพื่อไล่อากาศด้วยอบด้วยอุณหภูมิ160องศาไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมใช้เวลา25นาทีสุกแล้วก็นำเค้กออกจากเตากระแทกพิมพ์เบาๆให้เค้กเซ็ตตัวจากนั้นก็พักไว้ให้เย็นเช็คสุกด้วยการใช้ไม้จิ้มลงไปถ้าไม่มีเศษเค้กแฉะติดออกมาก็คือสุกแล้วสามารถคว่ำเค้กไว้เพื่อป้องกันเค้กยุบเค้กซิฟฟ่อนสูตรนี้เนื้อนุ่มฟูหอมกลิ่นกล้วยหอมเป็นเค้กที่ทำง่ายมากมือใหม่ก็สามารถทำได้รสชาติไม่หวานมากเน้นความหวานจากกล้วยสุกงอมโรยน้ำตาลไอซิ่งด้านบนเพื่อเพิ่มความสวยงามและน่าทานยิ่งขึ้นอัลมอนด์ด้านบนกรุบกรอบเข้ากันกับเค้กกล้วยหอมมากๆ
เนื้อเค้กเนียนสวยมีความนุ่มเด้งใครมีกล้วยหอมสุกงอมลองทำเค้กซิฟฟ่อนกล้วยหอมสูตรนี้ได้ผลยังไงก็มาคอมเมนต์คุยกันถ้าถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้จะต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ